ายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยลิเกฮามาจากแขกเป็นของแปลกไทยแปลกคิดแก้ไขมาเป็นศาสตร์นาฏศิลป์ระบินไทยเริ่มที่ไรออกที่แรกแขกทุกทีพัชราตวนศิลปินทั้งมวลแสดงดีชนน้อยใหญ่ในเขตเมืองของเราใบหน้าของทุกๆคนบ่งบอกว่าเหมือนมีความทุกข์มีสิ่งใดเพี้ยค่ะพระมารดาแม้นอย่างที่เจ้าไม่อยู่แผ่นดินสารวินของเราเกิดเรื่องขึ้นมากมายปัดเดี๋ยวนี้มันมันเรของเราต้องแพ้พ่ายเพราะกองทัพสารวินนำโดยเตเมียวสุรสีแม้แต่ชีวิตพระมารดาบัดนี้สิ้นเสียแล้วน้องความจริงเหรอเนี่ยแม้จะทำการสิ่งใดจะเร่งดำเนินการด้วยเถิดน้องทูลขอกองทัพเพื่อทำศึกสงครามกับกษัตริย์เตเมียวสุรสีตีความคันตีความใจจะตามไปถึงถิ่นไอ้ชาวเมืองสารวินของมันคงต้องสิ้นหมดหวังให้เลือดมันต้องล้างหนองกันในเลือดจะตามเลือดไปเชือดล้างบางดัง
ร้อยท่านทั้งเพลงดาบก็โด่งดังเรียนรู้ทุกทางครบถ้วนทั้งเพลงกระบี่ทุกกระบวนทั้งเชิงทวนหลักฐานมาเรียนเชิงรบจนครบหลักมาพบความรักสวยลูกสุรัตวดีช่างน่าดูความดีเห็นอยู่หลายด้านหากนางรักจริงมอบหัวใจดังผมวาดไว้มุ่งหวังผมเคยนอนวาดถึงราชวังสองเราจะสร้างสวรรค์หากรักงอกงามเปรียบง่ายไม่ช้าคงได้แต่งงานฝันของแกมันยังโดนลมแรงๆโอ้ยฝันนั้นมันต้องห่วงหรอฝันบ้าๆบอๆอ้าวคนเราบางครั้งฝันก็เป็นจริงได้นะพี่อ่ะค่ะนี่ไอ้เห็มมาเปาฮะชื่ออะไรชื่อเปาเฉยๆเปาเฉยขอโทษทีชื่อเห็มมาเปาเลยรู้จะเอาคล้องชื่อเห็มมาวัดอ้าเอาไอ้เปาก็พอแล้วพี่อ่ะค่ะพระบิดาฉันเตเมียวส่งให้ฉันมาล่ำเรียนวิชาความรู้เป็นแมวนะทั้งเตเมียวนี่คือชื่ออ๋อนึกว่าแมววิชาเพลงดาบเพลงทวนฉันเองเห็นมาวัดก็เอาใจใส่ฝึกฝนแต่บัดเดี๋ยวนี้นะฉันมีความรักอ้าวคนเราลองมีความรักต้องมีทุกข์ละเริ่มมีทุกข์ละฉันไม่ทุกข์ฉันสบายใจอ้าวเพราะคนที่ฉันรักสุรัตวดีผู้นี้เขารักฉันด้วยใจจริงไม่ได้หวังพึ่งพิงสมบัติทรัพย์สินอ้าวก็พระองค์บอกก็กระหม่อมแล้วไงว่าถ้าหากว่าต่อหน้าสุรัตวดีห้ามว่าพระองค์เป็นเจ้าไงช่วยปิดบังความลับนี้เอาไว้เราต้องปิดปกอย่าให้สุรัตวดีรู้ปิดปกใช่แล้ววันนี้น่ะปิดฉันจะต้องกลับพระราชฐานเมืองฉันจะไปหาสุรัตวดีอ้าวก็หม่อมก็มีอยู่คู่เหมือนกันแกช่วยปกปิดไว้นะเอ้ยไม่ต้องห่วงทางไหนก็ปิดแล้วปิดให้ตลอดรอดฟังเรื่องอยู่กับข้ากับหม่อมเหมือนอยู่ในตู้เซฟจริงเหรอจริงไหมอะค่ะเป็นโรคใดรักษาได้เงื้อไม่อยากนักเป็นโรคใดรักษาได้เอ้ยไม่อยากนักแต่เป็นโรคแพ้รักเอ้ยไม่หนักใจจริงเหรอวะเป็นโรคแล้วรักษาได้เป็นโรคหัวใจรักษายากรักษายากที่สุดเลยอย่าลืมนะปิดความลับนะสัญญาใจสามคนขอจดจำสัญญาใจสามคนขอ
ขอจดจำทุกถ้อยคำพร่ำไว้เออ